สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งเรือหลากสินค้าอีกคือเก่าครับผมกำลังหลากมาล่ะอันนี้สงสัยสินค้าสินักแห้งนะครับผมใส่เรือหลากทั้ง2ลำเลยครับผมค่อยๆหลากมาครับค่อยๆหลากมาจะเป็นการขนส่งอีกทางหนึ่งนะครับผมที่สะดวกสบายเนาะบ่ติดไฟแดงครับผมเป็นกระสิลากนี่แหละหลอดไตสะพานนี่ไปครับพี่น้องโอเคครับผู้ใดเบิ่งคลิปถืออกตึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจนำเด้อครับเด้อกดติดตามนำครับผมมาแล้วครับมาไกลๆแล้วเดี๋ยวเบิ่งไกลๆชัดๆเลยนะครับผม